วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนประตูไม้เดิมที่เก่าแล้วก็ผุแล้วมาเป็นประตูไม้สักใหม่นะครับในคลิปก็จะมีทั้งวิธีการติดตั้งใส่ลูกบิดพร้อมทำสีประตูไม้โดยละเอียดเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยอย่าลืมดูให้จบนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tip ครับผมอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมประตูไม้ตรงนี้เขาก็อยู่ที่ระเบียงนะครับแล้วก็โดนแดดโดนฝนเป็นประจำเลยนะครับผมก็ทั้งสีลอกแล้วก็มีไม้บางส่วนผุด้วยนะครับแล้วก็ประตูไม้เนี่ยมันก็โก่งตรงกลางด้วยนะครับผมทำให้ปิดไม่สนิทนะครับหลังจากที่ประเมินความเสียหายแล้วผมก็ตัดสินใจว่าเปลี่ยนบานใหม่ไปเลยดีกว่านะครับโดยที่ผมก็สั่งประตูไม้สักมาจากทางออนไลน์นะครับเขาก็มาส่งให้ถึงบ้านเลยแต่ว่าประตูเนี่ยก็เป็นประตูใหม่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขัดกระดาษทรายก่อนโดยใช้กระดาษทรายเบอร์ 80 ถึง 120 นะครับผมเพื่อกำจัดเสี้ยนไม้ออกไปให้หมดก่อนนะครับสำหรับไม้ที่มีรอยแตกหรือว่ารอยตำหนิต่างๆนะครับให้เราอุดโป้ให้หมดเลยด้วย Wood Filler นะครับผมซึ่งให้เราเลือกสี Wood Filler ให้ใกล้เคียงกับสีไม้มากที่สุดนะครับงานนี้ผมก็ใช้ Wood Filler ของ Woodtech ที่เป็นสีไม้สักนะครับผมซึ่งข้อดีของ Wood Filler ก็คือมีความแข็งแล้วก็สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ตามไม้นะครับแถมยังทาสีทับได้ด้วยต่างจากพวกดินสอพองที่จะแตกง่ายแล้วก็ทาสีไม่ค่อยติดนะครับผมหลังจากที่เราอุดโปด้วย Woodtech Wood Filler เรียบร้อยแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้30 นาทีนะครับหลังจากนั้นก็ขัดแต่งด้วยกระดาษทรายอีกทีหนึ่งให้เรียบนะครับผมแล้วก็จะได้พื้นผิวที่เรียบแล้วก็เป็นสีเดียวกันกับไม้ด้วยนะครับการถอดประตูบานเดิมเราควรต้องมี2 คนมาช่วยกันจับนะครับแล้วเวลาที่ถอดบานพับเราต้องถอดจากด้านล่างก่อนเสมอนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วบานพับเนี่ยจะมีแค่บานพับบนนะครับที่จะเป็นตัวรับน้ำหนักประตูทั้งบานนะครับผมตอนนี้เราถอดประตูเก่าออกไปแล้วนะครับแต่ว่าประตูใหม่เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะสั่งมาขนาดเดียวกันเลยนะครับผมขนาดมันอาจจะไม่เท่ากับวงกบของเราก็ได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเราไม่มีทางแน่ใจได้เลยว่าวงกบของเราเนี่ยจะเบี้ยวหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเอาประตูใหม่มาทาบกับวงกบของเราก่อนนะครับผมหลังจากที่ทาบลงไปผมพบว่าประตูเนี่ยมันใหญ่กว่าวงกบอยู่นิดหนึ่งนะครับผมคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นใส่ไม่เข้านะครับวิธีการของเราก็คือเราจะเอาไม้ที่ขนาดเท่ากันนะครับมาวางรองไว้ข้างล่างแบบนี้เพื่อให้ตัวประตูมาสูงขึ้นไปแล้วก็ไปเกยขอบวงกบข้างบนนะครับผมเราต้องให้คนนึงจับอยู่ด้านนอกนะครับเราให้ประตูเนี่ยแนบกับวงกบเลยนะครับผมจากนั้นเราก็เอาดินสอขีดลากเส้นไปบนประตูตามขอบวงกบเลยนะครับผมทั้งทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านบนนะครับโดยเฉพาะด้านบนเราขีดลงมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับมันก็จะได้มีเผื่อที่ให้ประตูสามารถที่จะปิดได้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการตัดตามเส้นที่เราขีดเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้เป็นเลื่อยวงเดือนหรือว่าจะใช้เป็นเลื่อยมือก็ได้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแนวขวางแล้วก็ใช้แค่ไม้แผ่นเดียวมาทำเป็นไกด์แล้วก็แคมแค่หัวกับท้ายก็พอนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการตัดในแนวยาวอย่างเช่นของผมเนี่ย2 เมตรนะครับการแคมแค่หัวท้ายเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ไม้ดันลงไปอย่างน้อยก็ต้องมี1 แผ่นตรงกลางนะครับเอาไว้ดันไกด์ของเรานะครับผมตรงนี้ก็เพื่อไม่ให้ไกด์ขยับตอนที่เราตัดนะครับผมพอดีเลื่อยวงเดือนของผมเนี่ยมันตัดไม่ลึกพอที่มันจะขาดเลยนะครับผมก็เลยต้องใช้เลื่อยญี่ปุ่นซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมให้มันขาดออกจากกันนะครับหลังจากที่ตัดมาแล้วมันก็จะยังไม่เรียบนะครับเราก็ต้องเอากบมาเหลามันหน่อยนะครับผมและคราวนี้พอเราตัดขอบเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะใส่เข้าไปในขอบวงกบได้ถ้าเกิดว่าเราให้ประตูมาชิดตรงขอบด้านหนึ่งก่อนนะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งให้เราเล็งว่ามันจะห่างจากวงกบประมาณ1 เซนติเมตรนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเผื่อไว้ในการใส่บานพับนะครับผมแล้วก็ดูว่าขอบของประตูแล้วก็วงกบให้มันห่างพอๆกันอยู่ทั้งบานนะครับก็แสดงว่าใช้ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะติดบานพับเข้าไปนะครับผมซึ่งบานพับเราจะวัดจากขอบบนลงมา20 เซนติเมตรแล้วเราก็จะเอาบานพับเนี่ยมาตีเส้นนะครับผมแล้วก็บานพับอันต่อไปเราจะวัดจากอันแรกมาอีก20 เซนติเมตรนะครับผมครับแล้วก็วาดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บานพับอันที่3แล้วก็จะติดเอาไว้ตรงกลางประตูเลยนะครับผมแล้วก็บานพับอันสุดท้ายนะครับเราก็จะวัดจากขอบล่างขึ้นมา20 เซนติเมตรนะครับจากตรงนี้เราก็จะทำการใช้สิวในการตอกตรงนี้ก็เพื่อเป็นการสกัดเพื่อที่เราจะใส่บานพับเข้าไปนะครับจริงๆแล้วเราใช้สิวอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามีเครื่องทิมเมอร์ที่ใช้ดอกกัดตรงเราสามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมโดยที่เราจะกัดลึกลงไปประมาณ1 มิลนะครับให้เราสามารถที่จะใส่บานพับเข้าไปได้พอดีจากนั้นเราก็ใช้สิวแต่งซะหน่อยนะครับใ
ให้เราสามารถใส่บานพับลงในร่องได้พอดีนะครับผมโอเคตอนที่ใส่บานพับนะครับให้เราตอกนำเข้าไปก่อนแล้วก็ตอกลงไปให้มันเป็นรูประมาณหนึ่งนะครับเวลาที่เรายิงสกรูจะได้ยิงง่ายนะครับผมแต่ก็อย่าตอกลึกเกินไปจนไม้แตกนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะยิงสกรูติดบานพับเข้าไปนะครับเราก็ต้องมาดูว่าขอบของบานพับตรงนี้เนี่ยมันชิดกับขอบวงกบแล้วหรือยังนะครับผมเพื่อที่จะดูว่าเราติดประตูได้ตรงนะครับคราวนี้เราก็ยึดสกรูเอาไว้ที่บานพับบานละ1ตัวนะครับผมเพื่อที่จะดูว่าประตูสามารถที่จะปิดได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมถ้าเกิดว่าประตูสามารถที่จะปิดเข้าแบบนี้ได้ก็แสดงว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำสีกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังรอลูกบิดมานะครับผมก่อนหน้าเราขัดกระดาษทรายไปแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะทาสีเนี่ยให้เราเช็ดด้วย Woodtech Thinner ก่อนนะครับซึ่งเราอาจจะใช้เป็นเบอร์ WT-400 ก็ได้นะครับหรือว่าใช้เป็นเบอร์ WT-500 ก็ได้นะครับผมซึ่งการเช็ดด้วย Thinner เนี่ยก็เพื่อทำความสะอาดฝุ่นน้ำมันหรือว่ายางไม้ที่อาจจะหลงเหลืออยู่บนผิวไม้นะครับผมหลังจากที่เช็ดแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับหลังจากที่แห้งแล้วนะครับแล้วก็ลูบด้วยกระดาษทรายเบอร์220อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแค่ลูบๆก็พอนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็เป็นการขจัดฝุ่นขั้นสุดท้ายหลังจากที่เช็ดด้วยผ้าหมาดเรียบร้อยแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้งประมาณ30นาทีก่อนนะครับก่อนที่เดี๋ยวเราจะไปทารองพื้นกันขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทาสีรองพื้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทาด้วย Woodtech Hybrid Quick Primer นะครับสำหรับกระป๋องนี้เราสามารถที่จะเปิดกระป๋องคนแล้วก็ทาได้เลยนะครับแต่ถ้ามันหนืดเกินไปเราสามารถผสมทินเนอร์ได้ 10-20% นะครับแต่ว่าทินเนอร์ที่ใช้จะเป็นเบอร์ 9951 หรือว่า WT-500 เท่านั้นนะครับผมของเขาจะเป็นสีใสโปร่งแสงนะครับตรงนี้กลิ่นมันค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยนะครับผมแนะนำว่าเราใส่เป็นหน้ากากกันเคมีด้วยนะครับในขั้นตอนนี้เราก็จะทำการทารองพื้นด้วย Woodtech Hybrid Quick Primer นะครับซึ่งเป็นสีใสโปร่งแสงรหัส WW5000 นะครับการที่เราใช้แปรงขนอ่อนก็จะได้แนวสีที่เรียบเนียนสวยมากกว่านะครับประโยชน์ของการทาสีรองพื้นก็คือเราจะสามารถกันยางไม้แล้วก็ป้องกันไม้คล้ำดำได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะอุดร่องเสี้ยนทำให้ผิวไม้เรียบเนียนขึ้นนอกนั้นก็จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะให้สีทับหน้าติดดีแล้วก็ทนทานมากขึ้นด้วยนะครับผมโดยที่เราจะทาไปทางเดียวกันตามลายไม้และ1รอบเท่านั้นนะครับผมการที่เราทาประตูเราควรจะทาให้ครบ6ด้านของไม้นะครับก็คือด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างนะครับผมสีรองพื้นจะแห้งเร็วมากนะครับเราสามารถที่จะทาสีทับหน้าได้ภายใน20นาทีเท่านั้นเองแล้วก็กลิ่นก็จะหายเร็วมากด้วยนะครับผมระหว่างการทาถ้าเกิดว่าสีเหนืดเกินไปเราสามารถผสมทินเนอร์ Woodtech WT-500 ประมาณ 10-20% ได้นะครับผมอันนี้เราทาไปแค่20นาทีเองนะครับผมมันก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กลิ่นมันก็จางไปแล้วนะครับผมกลิ่นเขาจางเร็วมากเลยนะครับประมาณ10นาทีเนี่ยก็จะแห้งสัมผัสได้แล้วแล้วก็หลังทา20นาทีเราก็ทาสีทับหน้าได้แล้วนะครับผมเมื่อสีรองพื้นแห้งแล้วนะครับเราก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์340ลูบให้ทั่วเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเช็ดด้วยผ้าหมาดอีกครั้งนะครับแล้วก็ทิ้งให้แห้ง30นาทีนะครับผมเหตุผลที่ทำแบบนี้ก็เพื่อให้พื้นผิวเรียบแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะระหว่างรองพื้นกับสีทับหน้านะครับผมสำหรับสีทับหน้าผมก็จะใช้เป็น Woodtech Hybrid Wood Guard นะครับซึ่งตัวนี้เขาเป็น Urethane Hybrid นะครับเป็นสีสักเงาแต่ถ้าอยากได้พื้นผิวแบบด้านก็สามารถทาทับเที่ยวสุดท้ายด้วยสีใสด้านรหัส WW-5501 ได้เช่นกันนะครับเราสามารถที่จะเปิดฝาคนให้เข้ากันแล้วก็ทาได้เลยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าสีหนืดเกินไปเราสามารถใช้น้ำมันผสมได้นะครับผมแต่ว่าตรงนี้เราจะใช้ Woodtech WT-400 เท่านั้นนะครับห้ามใช้ตัวอื่นนะครับผมสีนี้เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยกลิ่นเขาจะค่อนข้างเบาอยู่แล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ใส่หน้ากากกันไว้ดีกว่านะครับผมซึ่งสีชนิดนี้ก็จะเป็นชนิด Urethane Hybrid นะครับก็คือโพลียูรีเทนบวกกับสีย้อมไม้บูสเตนผมก็เอาเป็นสีสักเงามานะครับเป็นรหัส WW-3101 จะเน้นการโชว์ลายไม้แล้วก็เพิ่มสีสันให้สีไม้เดิมที่ดูธรรมดาเนี่ยให้มีสีสันมากขึ้นนะครับผมวิธีการทาก็ง่ายๆนะครับก็แค่เปิดฝาแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนทานะครับผมแล้วเราก็หมั่นคนระหว่างทาด้วยนะครับระหว่างที่ทาก็ให้เราใช้แปรงขนอ่อนหรือว่าแปรงขนกระต่ายแบบนี้นะครับจุ่มสีให้ชุ่มพอประมาณแล้วก็ทาตามลายไม้ไปในทางเดียวกันจะได้ไม่เป็นรอยแปรงนะครับผม
โดยประโยชน์ของสีทับหน้านะครับก็คือมีความเงาสูงแล้วก็สีใสโปร่งแสงนะครับผมความเงาก็จะใกล้เคียงกับยูรีเทนทาแล้วฟิล์มสีขึ้นไวดูฉ่ำสวยแข็งแรงกว่าสีย้อมไม้แต่ก็ยังยืดหยุ่นได้เมื่อใช้กับงานไม้ภายนอกแล้วก็ไม้ไม่แตกลอกง่ายด้วยนะครับส่วนกลิ่นก็จะบางเบาแล้วก็จะจางหายไวนะครับหลังจากที่ทาเสร็จแล้วมันก็จะแห้งเร็วมากประมาณ2ชั่วโมงก็แห้งสนิทแล้วนะครับคุณสมบัติของ Woodtech Hybrid Wood Guard ก็คือมันจะเห็นลายไม้ชัดนะครับทนต่อการเหยียบย่ำทนแดดทนฝนกันเชื้อราเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทาได้ทั้งพื้นทั้งผนังแล้วก็ทาภายนอกก็ได้นะครับผมแล้วก็ทนรังสี UV ทำให้สีไม่ซีดจางนะครับและที่สำคัญก็คือทาง่ายนัก DIY ก็ทำได้ง่ายๆนะครับผมระหว่างทาถ้าเกิดว่าสีหนืดไปเนี่ยแล้วก็ผสมด้วยน้ำมันผสม Woodtech WT-400 ประมาณ 10-20% ได้นะครับผมแล้วเมื่อเราทาเสร็จรอบแรกแล้วเราก็จะทิ้งให้แห้งประมาณ2ชั่วโมงนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นสีย้อมไม้ทั่วไปในท้องตลาดต้องรอสีแห้งประมาณ 6-8 ชั่วโมงถึงจะทาทับได้แล้วเราต้องทา3เที่ยวก็อาจจะกินเวลาประมาณ 2-3 วันนะครับแล้วระหว่างที่เรารอสีแห้งนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปทาไม้เก่าที่มีการทำสีเอาไว้แล้วแบบนี้นะครับเราต้องทำการเอาสีเดิมออกก่อนนะครับผมซึ่งทำได้2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือการขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์120ก่อนนะครับผมในขั้นตอนนี้เราต้องขัดให้ถึงเนื้อไม้เลยนะครับแล้วเราก็มาเก็บด้วยกระดาษทรายเบอร์320อีกครั้งหนึ่งซึ่งวิธีการนี้สามารถทำได้แต่ว่าก็จะใช้เวลาแล้วก็กำลังเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธีที่2ก็คือการใช้น้ำยาลอกสีนะครับผมที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นน้ำยาลอกสีของ Woodtech สูตรเจลนะครับผมในการใช้น้ำยาลอกสีผมแนะนำให้ใช้ถุงมือยางแว่นตาแล้วก็หน้ากากกันเคมีด้วยนะครับตรงนี้มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะครับเวลาที่เราเปิดฝากระป๋องให้เราเปิดห่างจากตัวหน่อยนะครับผมแล้วก็ค่อยๆแง้มฝาให้อากาศในกระป๋องระบายออกมาก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดฝาทั้งหมดเพราะว่าด้านในมันอาจจะมีแก๊สอัดแน่นอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดฝาโลดเดียวเนี่ยแก๊สด้านในมันอาจจะดันละอองน้ำยาให้มันกระเซ็นออกมาได้นะครับผมหลังจากที่เปิดฝาได้แล้วเราก็แบ่งน้ำยาลงกระป๋องแล้วก็ทาได้เลยนะครับซึ่งน้ำยาลอกสีตัวนี้มันเป็นสูตรเจลมันก็จะไม่ค่อยกระเด็นแล้วก็จะทาง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถลอกได้ทั้งสีน้ำสีน้ำมันหลังจากที่ทาแล้วเราก็รอ10นาทีนะครับแล้วก็จะเห็นสีพองออกมาอย่างนี้เลยแล้วเราก็ใช้เกียงในการแซะมันออกนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะล้างด้วยน้ำผสมผงซักฟอก1รอบแล้วก็ล้างตามด้วยน้ำเปล่าอีก1รอบนะครับเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งให้ไม้คลายความชื้นประมาณ 1-2 วันให้แห้งสนิทนะครับผมแล้วเราก็ขัดเก็บงานให้เรียบร้อยด้วยกระดาษทรายอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผ่านไป2ชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้พื้นผิวก็แห้งเรียบร้อยแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทารอบ2กันนะครับผมโดยที่เราจะเริ่มจากใช้กระดาษทรายเบอร์340นะครับทำการลูบให้ทั่วก่อนนะครับผมแล้วเราก็เช็ดด้วยผ้าหมาดอีกทีนะครับผมแล้วก็รอให้แห้งประมาณ30นาทีนะครับก่อนที่เราจะทา Woodtech Hybrid Wood Guard แบบเดียวกันกับรอบแรกเลยนะครับผมการลูบด้วยกระดาษทรายก่อนก็จะช่วยให้งานของเราเรียบสวยแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะของสีด้วยนะครับจากนั้นเราก็รอ2ชั่วโมงให้สีแห้งสนิทก่อนที่เราจะทำแบบเดิมก็คือการใช้กระดาษทรายลูบแล้วก็ทาสีรอบ3นะครับผมเราควรจะทาให้ครบ3เที่ยวนะครับเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดสีตัวนี้กลิ่นก็จะจางค่อนข้างเร็วนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 วันแล้วก็สามารถทาได้ทั้งพื้นผนังเฟอร์นิเจอร์เชิงชายแล้วก็ทาได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับผมแล้วก็ยังสามารถทาไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ต่างๆได้ด้วยจบงานใน1วันถ้าเกิดว่าเป็นสีย้อมไม้ทั่วไปจะต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเจาะใส่ลูกบิดกันนะครับผมก็จะใช้รูเดิมที่วงกบเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะหาจุดกึ่งกลางของรูที่วงกบตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการลากเส้นตั้งฉากมานะครับผมแล้วจากเส้นนี้เราก็จะวัดจากขอบไป6เซนติเมตรแล้วเราก็จะจุดเอาไว้นะครับแล้วเราก็ทำการลากเส้นตั้งฉากของจุดนี้ด้วยนะครับจากนั้นเราก็จะใช้โฮซอขนาด54มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทำให้ตรงๆแล้วเราก็ค่อยๆเจาะเข้าไปตรงจุดนี้จะค่อนข้างสำคัญนะครับให้เราจัดระเบียบให้ฟันของโฮซอมาสัมผัสกับตรงเนื้อไม้ให้หมดนะครับผมตรงนี้ก็เพื่อให้โฮซอเนี่ยสามารถที่จะเจาะเนื้อไม้ไปได้ตรงๆนะครับแล้วก็ได้เท่ากันด้วยนะครับผมเราจะเห็นมันเจาะทะลุมาฝั่งนี้นะครับคราวนี้เราก็ถอยออกมาก่อนจากนั้นเราก็ทำการเจาะจากฝั่งนี้นะครับโดยที่เข้าไปในรูตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับให้ทุกฟัน
มาสัมผัสกับเนื้อไม้นะครับผมเพื่อที่มันจะได้เจาะเข้าไปได้ตรงๆนะครับคราวนี้ตรงเส้นที่เราขีดตรงขอบประตูนะครับแล้วก็หาจุดกึ่งกลางของมันว่าจุดกึ่งกลางมันอยู่ตรงไหนนะครับผมคราวนี้เราก็จะใช้โฮซอขนาด7/8 นิ้วหรือว่า22มิลลิเมตรนะครับในการเจาะรูสำหรับลิ้นกุญแจตรงนี้เราก็ลองเอาลิ้นมาใส่ดูนะครับถ้าเกิดว่ามันฟิตเนี่ยเราก็เอาบุ้งท้องปริงนะครับแต่งมันหน่อยหนึ่งพอเราใส่เข้าไปได้แล้วเราก็วาดนะครับผมว่ากรอบมันอยู่ตรงไหนจากนั้นเราก็ใช้เป็นสิวนะครับผมค่อยๆแกะให้ได้ตามรูปแล้วก็กัดเข้าไปสัก1 มิลนะครับผมแล้วคราวนี้เราลองใส่เข้าไปดูแล้วก็ดูว่ามันราบเรียบไปหรือเปล่านะครับผมถ้าราบเรียบไปแล้วเนี่ยก็โอเคจากนั้นเราก็เอาลูกบิดมาใส่นะครับตรงลูกบิดเนี่ยก็คือตรงฝั่งกุญแจก็จะอยู่ด้านนอกนะครับผมตอนที่เราใส่ลูกบิดเข้ามานะครับตัวลิ้นกุญแจมันจะมีขอเกี่ยวตรงนี้แล้วก็เอามาเกี่ยวกับตรงลูกบิดซะอย่างนี้นะครับผมหลังจากเกี่ยวเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตัวประกับเข้าไปซะโอเคแล้วก็ลองเทสดูนะครับล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้อย่างนี้แสดงว่าโอเคแล้วส่วนฝั่งนี้ผมก็ใช้รูเดิมเลยนะครับผมคราวนี้เราก็ปิดอย่างนี้โอเคถ้าเกิดว่ามันล็อกได้แบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวนี้การติดตั้งประตูหรือว่าเปลี่ยนประตูก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับผมซึ่งการเปลี่ยนประตูเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาวันหนึ่งแล้วก็การทำสีประตูทั้งหมดเนี่ยก็ใช้เวลาอีกวันหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องเลือกสีที่แห้งเร็วจบงานได้ไวด้วยนะครับไม่งั้นเราก็ต้องใช้เวลาทาสีอีกหลายวันเลยนะครับผมและกว่ากลิ่นจะจางเนี่ยมันก็จะใช้เวลาอีกหลายวันนะครับผมซึ่ง Woodtech เขาทำสีทาไม้มานานมากแล้วนะครับแล้วตอนนี้เขาก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีสีทาไม้ให้ทนทานทาง่ายนัก DIY ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังมองหาสีทาไม้อยู่ก็ลองดูเป็นทางเลือกนะครับผมก็ทาให้ดูแล้วก็ได้ตามนี้เลยนะครับผมสีดูฉ่ำเงาสวยอยู่ภายนอกก็ยังทนสวยนะครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ลงแรงพอสมควรเลยนะครับผมก็รวบรวมวิธีการทั้งหมดเลยนะครับผมมาอยู่ในคลิปเดียวผมก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผมแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tips ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ